ไหนเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ พี่จูเราอยู่ที่ไหนกันครับ ในรถแข่งเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดู โอเคปะ รอก่อนแป๊บนึง นี่นะ มาเดินตามมาอันนี้รถอะไรพี่จูรถกอล์ฟ เฮ้ยรอไฟฟ้าด้วย รอทำไมป้าอยู่นี่ฮะรอทำไมป้าอยู่นี่ เอาก็เลยไงจุงทานไฟฟ้า ในป้า ไง อ๋อ โอ้พี่จะใส่กางเกงนี้ได้สบายมาก โอเคไปดูราคาก่อนในซิสเตอร์ก่อนครับอ๋อโอเคครับเคยมาแค่กินกาแฟครับ ถ้าเป็นพวกเครื่องเล่นลูกค้าซื้อตั๋วที่จุดนี้นะครับรายการเครื่องเล่นจะมีตามนี้เลย โกคาร์ทเด็กสุดนี่เท่าไหร่ครับได้ น้องก็ขับได้แล้วครับ แต่ว่าต้องให้ผู้ปกครองช่วย น้องนั่งด้วยเฉยๆ อ๋อ น้องยังเหยียบไม่ได้ อ๋อโอเคครับ300นี่ขับได้นานแค่ไหนครับเนี่ย ได้10 นาทีครับในสนามทะเลสีเขียวนะครับ อ๋อ 300 เม โอ ตร เคปั่นเป็ด50 บาท ใช่ครับ เอาน้ำมาดู นี่ไม่ใช่นี่เจ๊ก็บอกว่ามาแล้วแข่งนะ อะไรมันเครื่องทำกาแฟไม่ใช่หมวดจริงๆเลย ซ้ำยืนกาแฟหมา ใช่ ที่รถแข่ง ทำไมเห็นเป็นรถแข่งเหรอ ใช่ไหม ใช่ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะ โกคาร์ทก่อนแล้วก็ปั่นเป็ดจ่ายตังค์ดิใช่ เอากี่ครั้ง 2 คันแล้วกันครับ รับเป็ดด้วยเลยไหมครับ ครับ เป็ด4 คนได้ไหม4 คน น้องขึ้นไปด้วยได้อยู่ครับ โอเค เอานั่งตัก ครับ ลูกค้า2เป็ด1ครับ เป็น650 บาทครับรายการ เดี๋ยวไปดูซิจะเอารถแข่งสีอะไร ที่อยู่หลังอัลฟาค่ะ โอ้ไม่ใช่นั่งซิเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเอาพี่จุ๊บไปนั่งแล้วไปซี่ครับไปซี่มองกล้องหน่อยลูกเอ้ยทำหน้าดีๆหน่อยกวนจริงๆพี่จูเอาสีอะไรไม่เอาสีดำสีดำไหม สีดำ เอาไปนั่งก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายรูปให้ก่อนเอาพี่จูมองกล้องหน่อยครับมองกล้องเอาไปโชว์ปู่ ใส่หมวกกันน็อก ใช่ต้องใส่หมวกด้วยนะเอาสีฟ้ากับสีดำก็ได้ครับหรืออยากเอานี้เหรอเอานี้ก็ได้เอา อยากนั่งตัก นัดลืมไปทำไม ให้นั่งตัก ฮะดูสิ พี่อยากนั่งตักแบบมา ทำไมมันโอ้โหมันอย่างนี้เหรอมาโอ้โห มันจะขับยังไงเนี่ย เดี๋ยวรบกวนถ่ายรูปให้ก่อนหน่อยนะครับ ถ่ายรูปครอบครัวอยากจะไม่ได้ถ่ายรูปอ๋อไปแล้วโอเคครับ
ให้พี่เขาถ่ายรูปให้หน่อยรบกวนถ่ายรูปให้หน่อยครับพี่ขอถ่ายคู่นี้ด้วย คู่เดียวไม่เอาโอเคไปแล้วนะเป็นยังไงโอ้โหอุ้ยโอ้ไปแล้วโอ้โหชอบไหมโอ้โหพี่ดูถือกล้องให้ป๊าป๊าหน่อยแต่ป๊าป๊าจะขับแบบรถแข่งเลยเดี๋ยว ดูซิหมอมีถึงไหนแล้วโอ้พวงมาลัยแบบอันนี้ไปแล้วนะโอ้ถือกล้องต่อครับถือกล้องขับรถรวดเร็วมากโอ้ พอไหมพี่ดู โอ้กลัวลมอ่ะ ไม่ล้มหรอกเป็นไงป๊าเห็นมาล่ะ เก่งกว่าป้าดีครับเมสซี่กับมามี เดี๋ยวลองปึ๊บกลับกล้องทีถ่ายกล้ นี่ องโอ้ โหขับรถแข่ง โอ้ ถึงไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะขับแบบรถแข่งแล้วนะทีนี้ทางตรง มีคนรออยู่ตรงนั้นเหรอ ถึงกล้องแล้วจะขับแบบเร็วๆแล้ว ใช่ โอ้โหฝนลงเม็ดหนึ่ง จริงๆด้วยฝนลงเม็ดหนึ่ง โอ้เข้าโค้งเข้าโค้งโอ้หมามีแซงเราแล้ว อ้าว ไปแซงไปเลยโอ้หมามีแซงเราแล้วพี่จู เอา เดี๋ยวเราจะต้องตามหมามีทันใช่ไหม ใช่เอ้า ขับไปเอียดขับจนน้ำมันหมดอยู่แล้วโอ้หมามีแซงเราแล้วอ่ะทำไมเราขับไม่ทันหมามีเลย ไม่รู้ดิเฮ้ยโอ้ยอย่าขับเร็วดิเดี๋ยวชน ไม่ได้จะตามหมามีทันแล้วโอ้ย เกือบชนใช่ไหม โอ้โห หมดรถจริงเลยอ่ะ มันพวงมาลัยมันดีดไม่กล้าให้ลูกขับ ฮะ เฮ้ยช่วยด้วย เดี๋ยวปึ๊บเราจะไปปั่นจักรยานเป็ด อันนี้เป็นขับคอฟฟี่ไม่เป็นที่กินดื่มกาแฟที่กินข้าวอยู่ด้านนู้นได้ครับเช่าลำเดียวครับโอ้เราไปปั่นเป็ดกันเลย น้ำลึกมากจัง ร้อนนี่ก็ได้ลงไปร้อน หัวใจพี่จูลุกดีเลยอ่ะ นี่ไงเป็ดนี่เป็ดที่เราจะปั่นพี่จูเราต้องไปขี่เป็ดแล้วก็ลอยไปในน้ำจริงๆมีสไลเดอร์ตรงนั้นที่พักก็ที่เป็นสระว่ายน้ำไงโอ้ยมันจักรยานกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเดี๋ยวบนบกจักรยานบนบกไงเลิกปั่นอ้อมครับ ไปก่
มั่วละมั่วละเที่ยวแล้วชิมให้นี่ไงพี่จูก็จะไม่จมน้ำแล้ว ชูชีพใหญ่เหรอ นี่ไงชูชีพ ชูชีพได้เหรอ นี่ไงของเด็ก เดี๋ยวพี่จู เดี๋ยวพี่เขาช่วยใส่เอาไม่ซี่ก็ใส่เฟนโทรลงโทรศัพท์จะดีๆนะโทรศัพท์มันมีกันมีแต่หมวดบินนะไม่ได้มีหมวดลอยน้ำไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้โอเคไปยังครับจับมือพี่จูไว้ด้วยนะได้ปั่นเป็ดเสร็จเดี๋ยวพาไปยิงปืนอู้น้ำใสมีปลาด้วยไม่น่าจะหนักนะครับ ถ้าตกแรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม จะรอก่อนไหม ไม่รอได้ไหมน่าจะไม่แรงมั้งแรงแล้วบ่เอาไว้ก่อนก็ได้ถ้างั้นไปยิงปืนก่อนบ่งั้นเดี๋ยวไปยิงปืนก่อนโอ้ฝนตกเมฆก้อนใหญ่ยิงปืนอะไรฝนตกเรือได้เบรกเลยนั่งรอพี่จูอันนี้เห็นไหมเขาจะโหนเชือกโหนสลิงมา แต่วันนี้แปลกไม่มีคนเลย นี่โหนเชือกโหนไหมโหนไหมโหนจากฝั่งนี้แล้วก็ไปฝั่งโน้นเอาไหมเมสซี่เอาไหม เอา ทำไมไม่เอา อา นี่ ยุเอา เอา มันให้ขุนแบบนี้เหรอ ใช่เมสซี่เอาไหมโหนไหมกล้าเหรอไม่กลัวเลยบอก ก็ใช่แล้วก็ นั่งนี่นั่งพักก่อนนั่งพักก่อนไปลุงเป็ดกันโอ้ยลุงเป็ดกันเลยไม่กลัวหรอกมีชูชีพแล้วชอบเปียก เขาตกไงลูก มาจับมือดูไว้โอเคลงลูกมาเอาไปเล่นที่หลังอุ้มดูหน่อย กล้าลูก อย่าเพิ่งอย่าไม่เอาไม่นั่งลงดิดิ นี่จะนั่งข้างบนนี้ โอเค กลัวไหมกลัวเหรอ อันไหนบังคับ อันนี้บังคับซ้ายปะอ๋อโอเคครับ พี่จูกลัวใช่ไหมจูมาหามันนี้ก็ได้ พี่จูให้พี่จูนั่งหลังหันหน้ามาข้างหลังก็ได้พี่จูดูปัดปัดปั่นจักรยานชอบไหมเมสซี่ ชอบ เมสซี่ชอบนะไม่ชอบหรอขยับดิ
ดี๋ยวไม่ที่มัน ฮะไม่สิเดี๋ยววันนี้นะป้าจะพาตั้งตรงนี้บรรยากาศแบบแสนดี พี่จูเอาตูด โอ้โห พี่จู พี่จูมานั่งนี้ จูฝั่งนี้เอาตูดมันตรงนี้เอานั่งกลางๆเอานั่งตรงกลางเอาขาข้าไป นี่เลย เอาขาข้าไป ตาตา นั่งตรงกลาง นี่นั่งข้างหน้าเกี่ยว พี่จูนั่งเอาปืนลง พี่จูนี่เอาขามาคาดตรงนี้ ตรงนี้นี่ป้าทำมันนี้จะพี่จับสองข้าง ไม่ใช่เอานั่งตับ เอานั่งข้างๆกันแล้วก็อย่าไปอันนี้ไม่ที่ก็นั่งข้างนี้ก็ได้ ทำไมกล้องเป็น ไป อย่างนี้ ดี ระวัง ป๊าป๊าไม่ปั่น ขี้เกียจให้มามีปั่นป้าไม่มีแรงเดี๋ยวเลี้ยวแล้วข้ามไปใต้สะพานนะบอกข้ามไปใต้สะพาน เขาบอกว่าห้ามไปใต้สะพานเหรอ นี่ถ้าพี่จูนั่งตรงนี้มันจะสบายมากสูตรพี่จูก็ลงนี้แล้วก็พิงได้มองไกลๆอย่ามองใกล้ๆมองไกลๆมันจะไม่กลัวนี่ไง ไปเองแล้วปั่นของโอ้ไม่ชี้นั่งไม่ถนัดชี้มานั่งข้างๆไหม ป๊าปั่น เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งร้อนนั่งลง ปั่นได้แล้วนี่อย่าจับ เอ๊สบายเลยเห็นไหมไม่ชี้สบายเลยเห็นไหม ป๊าไม่ได้ทำอ่ะ ทำอะไร นี่ อันนี้เป็นบังคับซ้ายขวา ไม่เป็นไรไม่ชี้อย่ากดตัวกูปั่นเร็วเลย เนี่ยจะพันถ่ายรูป พี่จูควรคือว่ามองไกลๆอาจจะกลัวก็มองไกลๆไม่ต้องกลัวเพราะเรามีเสื้อชูชีพอันนี้ก็มีอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆ ไม่กลัวจริงๆด้วย โอ้ ไม่กลัวจริงๆด้วย อันนี้ลงกลาง นี่ครับเมสซี่ครับ รู้สึกยังไงครับมาปั่นเป็ดครั้งแรก เธอคือไปทำน้ำปั่นจากที่เราเป็นน้ ชอบไหม ำชอบครับ พี่จูชอบไหม ชอบครับ ชอบตื่นเต้นไหมหัวใจลุกดิ๊กไหม พี่เจ็บขาไหมคะโดนอันนี้ มาแล้ว เจ็บ โอเคแล้วจะปั่นไปไหนครับ จะเปิดแม่เป็ด ก็นี่ไงเป็ด อ๋อเป็ดต้องฉีดเป็ดถ้าฉีดเป็ด ใช่เหรอ เจ็บตัวจ้า แจ็คแมนมอมแมนอันนี้ร้านอาหารมีเบียร์ขายด้วย อยู่มองไปไกลๆต้องเห็นตัว ยิงเป้าเหรอ มีฟ้าจ๋า เดี๋ยวพี่จูรออู้ โอ้ โอ้โหเป็นไงปืนเยอะแยะเลยพี่จูชอบไหม อากาศก็มี เรื่องก็มี เอาไม่ซี่ออกมา มั่วจริงๆเลยเราเนี่ยโอ้อันนี้ปืนแต่งอันนี้ปืนแต่ง ปืนอะไรอ่ะ เฮ้ยปืนเดสพูเดสพูไงไม่รู้จักเหรอ มาดูอันนี้โคตรเท่เลย เหรอ มาดูดินี่ โอเค โคตรเท่ลงใจจริงๆต้องเชื่อชื่อ ถ่ายไหมเอาถ่ายปืนยาวเอากระบอกไหนมาก็ได้ครับ เอาพี่ขอสีดำนะขอข้างหน้าเออนั่นแหละครับ
ไม่ตัวนั้นเหมือนของปลอม ตื่นใจเหมือนของปลอมอัดว่าแล้วมันอยากยิงมันอยากหาเงินกินข้าวนี่เองสนามกอล์ฟด้วยอันนี้ตัวเดียวกันกับปืนบีบีกันไหมครับเร็วๆเด็กๆเร็ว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 ๆปิดประตูแล้วไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซื้อข้างในก็มีโอเคยิงปืนก่อน แจกแล้วไม่เสียนะ ยิงอะไรอ่ะ อ๋อรู้ได้ไงว่ายิงเป็นเป้าไม่ได้ยิงเป็นแต้มอ๋อมีเป้ากับมีอันนี้ไง ที่ออกมาที่มา ไปซิมา ที่จะจับ ไม่ต้องพาลูกจับ ให้พี่เขาสอนหนู จับมือซ้ายประกบ ไม่สิสำคัญ โนเฮ้ยเหลือให้ด้วยมีแค่25 นัดอ๋อ2 แม็กเหรอครับเหลือให้ลูกยิงด้วยนะไอ้เป้าเหล็กอะถ้ายิงแล้วมันพับไหมครับ เคยยิงเป้าเหล็ก มา พอมันพับแล้วมันจะมีแบบหมุน เอามาสีน้ำเงินนี่คนละนัดใครแพ้ใครยิงโดนก่อน100สีน้ำเงินเนี่ยเหรอ ใช่ ตรงนี้เนี่ยยืนตรงนี้นี่ระวังอ๋อไม่เป็นไรถ้าได้ยินเสียงถือว่าได้แต้มนะคนละนัดนะนัดต่อนัดมา ไม่ได้ยิง หันปืนได้ดีเอามานี่ถ่ายไปดูให้ด้วยรู้เรื่อง ไม่สิออกมาห่างๆเพราะว่าเดี๋ยวเอาป้ายิงโดนไม่โดนเหมือนกัน เอาเดี๋ยวเอา1-1 0-0ผู้ผิด